นะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมครั้งแรกกับซีคอร์นะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนดาวน์โหลดและสอนใช้นะครับเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆของผมเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับด้วยขั้นตอนที่1สอนโหลดนะครับก็เดี๋ยวจะมีสอนแตกไฟล์ด้วยสอนใช้จะเป็นเอาทีหลังแล้วกันนะครับก็มาดูรายละเอียดของไฟล์กันก่อนเลยก็จะเป็นชื่อไฟล์นะครับเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆของ C Chord IER นะครับ IER นี่คือเราต้องแตกไฟล์ด้วยนะครับก็จะเป็นรูปนี้นะครับตัว IER แล้วก็ไม่รู้ว่าชื่อแม่ผมมาได้ยังไงนะครับการติมาแม่น้ำใสก็ช่างมันนะครับอันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะคลิกเฮียเราอย่าไปคลิกเลยครับแล้วเราก็ปรากฏดาวน์โหลดตรงนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเงินแต่ก็รอสัก10 วินะครับตัวนี้สีฟ้าถ้าเกิดอยากกดสีเขียวก็ตามใจคุณนะครับโอเคแล้วก็เข้ามาอย่างนี้นะครับก็กดดาวน์โหลดฟรีนะครับเดี๋ยวโอเคโหลดให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่บางทีมันก็จะให้คุณแบบลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google บวก Facebook อะไรอย่างนี้นะคุณก็เข้าไปแต่ของผมเมื่อกี้ผมลองโหลดไปแล้วไงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราโหลดเสร็จแล้วเหรอนี่ไงครับเสร็จแล้วเปิดไฟไม่ได้เพราะว่าเป็น IR แตกไฟล์เท่านั้นถ้าเกิดคุณอยากดูไฟล์ก็เข้าไปในไฟล์ส่วนตัวของคุณแล้วก็ดาวน์โหลดประวัติ นี่นะก็จะเป็นตัวนี้นะที่ไม่สามารถเปิดขึ้นมาได้ยกเว้นเราจะไปแตกไฟล์นะครับจะเปิดให้ตู้ทำไมโอเคนะเราก็ไปดาวน์โหลดแอป IAR มานะครับอยู่ใน Play Store เป็นแอปแตกไฟล์โดยเฉพาะนะครับที่ดร.ดอยเกมเมอร์นะครับสอนแตกไฟล์ลงแมป Minecraft นะฮะก็แอปนั้นแหละโอเคเดี๋ยวเรามาพิมพ์ชื่อก่อนเลยโคตรง่ายนะครับชื่อAR ลืมบอกไปนะว่านี่เป็นเสียงเอฟเฟกต์ในAndroid เท่านั้นนะครับโทรศัพท์นั่นเองอันนี้ผมสอนนะแต่ในคอมก็ทำได้นะครับแตกไฟล์ง่ายด้วยนะฮะโอเคก็กดติดตั้งไปเลยนะยอมรับแล้วก็รอสักครู่นะฮะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลยนะโดยการกดเปิดถ้าเกิดใครโหลดมารอผมแล้วก็เข้าไปเลยนะครับโอเคพอเสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่หน้านี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะหาไฟล์ที่เราโหลดตัวเอฟเฟกต์มานะครับอยู่ในดาวน์โหลดแน่นอนนะครับอยู่ในดาวน์โหลดก็หาดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดนี่นะครับดาวน์โหลดก็กดเข้าไปอย่างนี้โอเคคุณก็จะอันไหนเว้อันนี้ใช่ไหมแป๊บนึงนะครับผมโหลดมาเยอะมากเลยถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสรุปแล้วก็อันนี้นี่แหละครับอันนี้แหละนะครับพอคุณโหลดเสร็จแล้วคุณก็กดตัวนี้นะฮะก็ไอที่ผมแปลงออกมาก็เปลี่ยนชื่อเฉยจริงๆก็เป็นอันนี้นะฮะโอ้ยโทษครับโอเคพอกดติ๊กถูกของผมเสร็จเรียบร้อยนะก็กดตัวนี้นะฮะเสร็จแล้วคุณก็กดโอเคไปเลยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้โฆษณาโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะแตกออกมาเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวบ้าเลยนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในไฟล์ส่วนตัวนะครับแล้วเกิดใครไม่ถนัดคุณก็เข้าไปใน EF File Explorer ก็ได้นะครับแต่ผมขี้เกียจโหลดนะฮะก็เดี๋ยวเข้าไปดูในไฟล์เลยดีกว่านะครับที่จัดเก็บในเครื่องดาวน์โหลดโอเคหาโฟลเดอร์นะฮะโฟลเดอร์อยู่ไหนนะนี่นะครับอยู่นี่นะครับก็จะเป็นเสียงต่างๆนะครับก็มีเยอะเลยนะครับอันนี้ไม่ยังไงวะอันนี้ของผมเหรออันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับเพราะว่า
คือแบบผมยังไม่ได้ลองโหลดมาใช้นะฮะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเมื่อกี้โหลดมาก็ยังไม่ได้ลองใช้นะครับโอเคมันก็จะเป็นตัวนี้เนาะเมื่อกี้เรากดเข้ามาในตัวนี้นะครับอยู่ในดาวน์โหลดนี่แหละก็จะมีเสียงเช่น Yahoo ก็เล่นเสียงนะฮะไอ้สัตว์ไม่เล่นไม่ได้เว้ยแป๊บนึงนะฮะอ๋อคือเราจะไม่สามารถใช้พวก WMV นะฮะในการเล่นได้ผมลืมไปนะก็ใช้ได้แต่ MP3 นะฮะที่ผมใช้ก็จะเป็นตัว MP3 เท่านั้นก็จะมีเสียง Accident ด้วยที่เป็นเสียงกระจกแตกนะฮะเสียงกระจกแตกก็ใช้ไม่ได้เพราะมันเป็น WAV นะฮะถ้าเกิดเป็น WMV น่าจะใช้ได้อยู่นะฮะก็ถ้าเกิดอยากใช้เสียงกระจกแตก Accident ก็เนี่ยเห็นไหมครับก็ไปหาโหลดเอานะฮะมีแน่นอนนะโอเคส่วนผมไม่รู้นะว่ามันจะมีอันนี้หรือเปล่าในโฟลเดอร์ของพวกคุณนะครับผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับก็อาจจะมีนะครับก็อันนี้จะเป็นเสียง Accident ของผมเล่นไม่ได้เว้ยแป๊บหนึ่งนะครับเป็นความสับสนAccident กูล่ะอ๋อ Accident ผมน่าอยู่ในนี้อ๋อไม่มีเฮ้ยAccident ก็สามารถหาโหลดได้จาก YouTube นะครับก็อันนี้ก็โหลดไปเลยนะอันนี้เป็นทิปเฉยๆนะครับก็ไม่ได้ให้ทำหรือหรอกนะครับพิมพ์เข้ามาก็พิมพ์ว่า ACCDENT แล้วก็ SOUND นะครับ Accident Sound นะครับมันก็จะมีแบบนี้นะแล้วก็กดอันนี้นะครับก็จะเจออันนี้นี่นะก็จะเป็นเสียง Accident เลยส่วนการดาวน์โหลดเสียงนี้นะฮะคุณก็กดตรงนี้แล้วก็กดคัดลอก URL นะครับแล้วคุณก็เข้าไปที่ Google เฉยๆนะของคุณโอเคพอเข้ามาเรียบร้อยคุณก็พิมพ์ว่า YouTube 2MP3 นั่นเองนะครับก็เข้ามาเรียบร้อยโอเคแล้วคุณก็เข้ามาที่ www.youtube-mp3.org นะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นสีน้ำเงินก็จะเขียนว่า YouTube to MP3 Converter นะครับก็เข้าไปเลยใช้อินเทอร์เน็ตนะใครจะใช้ Google Chrome ก็แล้วแต่คุณนะครับโอเคพอเข้าไปเรียบร้อยก็ให้เราวางไฟล์นะเพราะเมื่อกี้เราคัดลอกไฟล์มันเรียบร้อยโอเควาง Converter วิดีโอไม่มีกูบ้าเปล่าวะอ๋อถ้าเกิดเป็นมันไม่ถึงนาทีนะก็ใช้อย่างอื่นอันนี้นะใช้นี้เว็บนี้แหละครับโอเคก็ถ้าเกิดอยากได้ลิงก์เว็บนี้ก็เดี๋ยวผมจะให้ไว้ด้วยนะครับโอเคก็กด MP3 ไปนะครับเดี๋ยว MP3 นะครับแล้วก็ขอโทษนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้คือเลือกไฟล์นะครับเลือกเป็น MP3 นั่นแหละครับถูกแล้วเสร็จแล้วคุณก็กด Convert แล้วครับโอเคเสร็จแล้วก็จะมาอย่างนี้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเปลี่ยนชื่อนะครับ Sound Effect อันนี้เป็นชื่อมันนะครับก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนตอนโหลดเสร็จแล้ว Rename นั่นเองครับอัลบั้มก็จะกดทำไมนะครับกด Connect ไปเลยครับโอเคแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับขนาดไฟล์ 74.83 กิกะไบต์นะครับก็โอ้เหนื่อย คือไม่เคยพูดเร็วขนาดนี้นะฮะนี่นะก็จะได้ซาวของเรามาแล้วเรียบร้อยนะซาวของตัวคนร้ายไม่ใช่แล้วนะโอเคนี่นะครับเราก็จะได้มาแล้วนะครับถ้าเกิดคุณจะย้ายเข้าไปในโฟลเดอร์ที่ผมให้มาเมื่อกี้นะครับที่เราโหลดมาคุณก็กดไปที่ย้ายนะครับก็จะมาตรงนี้ก็มาตรงนี้หาไฟล์ดาวน์โหลด
หาโฟลเดอร์ของเรานะครับก็อยู่ตรงนี้ก็เอาไว้ตรงนี้นะครับอ้าวมีแล้วนี่หว่าเวนโอเควางไว้เถอะนะครับประมาณนั้นนี่เสือกเล่นได้กูเงือบเลยนะครับหาโหลดมาก็ได้เผื่ออันนี้มันก็ใช้ไม่ได้นะเผื่ออันนี้มันใช้ไม่ได้อันนี้ใช้ไม่ได้แน่นอนแหละอันนี้ก็สอนโหลด Accident มาด้วยนะครับก็ถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนชื่อก็อีกครั้งกดตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับเป็น Accident นะฮะAccident Sound ก็เป็นเสียงกระจกแตกก็เลยนะครับก็กดเปลี่ยนชื่อเนี่ยแค่นี้นะครับก็ไม่ยากเลยอันนี้ก็ลบทิ้งเลยก็ได้นะครับเพราะว่าบางเสียงมันก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วสำหรับโทรศัพท์นะถ้าเกิดมันคอมมันใช้ได้ทุกเสียงอยู่แล้วครับเหนื่อยประมาณนั้นก็เดี๋ยวเรามาสอนใช้กันเลยนะครับสอนใช้คุณจะใช้ในแอปตัดต่อวิดีโอเช่นแอป Viva Video หรือจะเป็น Android Pro นะครับหรือว่า KineMaster ก็ได้นะครับผมจะใช้เป็น KineMaster บ่อยที่สุดนะเพราะว่ามันดีที่สุดนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ในอันไหนอันนี้แล้วกันนะครับก็นี่ผมก็ไม่ได้ใส่เสียงไปแล้วนะที่ผมทำลง YouTube ไปนะครับก็ใช้สมมติจะลงเสียงใช่ไหมก็กด Audio กดอัลบั้มแล้วก็โอ้โหเงือบเลยกูโหลดมา2 อันนะเดี๋ยวผมขอลองก่อนนะมีปิงย่าง Accident Sound น่าจะอยู่ในนี้นะครับแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเปลี่ยนชื่อให้เราอัตโนมัติเป็นเอฟเฟกต์งงเลยนะครับงงเลยงงจริงนะก็คุณไม่ต้องไปอ่านชื่อมันเยอะหรอกเพราะว่าบางทีชื่อมันก็ไม่เหมือนเนาะไม่เหมือนที่เราตั้งเอาไว้คุณก็ลองเปิดฟังดูดีกว่านะครับแน่นอนกว่าแล้วก็สำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมอธิบายไม่ค่อยเก่งนะผมไม่ใช่คุณครูไม่ได้เรียนเรื่องอะไรนี้ด้วยนะโอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสอนเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับบ๊ายบายจริงๆแล้วนะครับอยู่ไหนวะอยู่นี่